ระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราวันนี้ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ออนเชื่อว่าทุกคนมีวันแรกเสมอวันแรกที่เราเปิดใจต้อนรับให้ข่าวประเสริฐเข้ามาในชีวิตของเราวันแรกที่เราเปิดใจวันแรกที่เราบอกพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาขอพระองค์ชำระความผิดบาปของลูกทั้งหมดเรานั่งอยู่ที่นี่ไม่มีใครแตกต่างกันนะพี่น้องทุกคนพระเจ้ารักเราทุกคนแล้วพี่น้องเป็นคนที่สำคัญเป็นบุคคลที่สำคัญของพระเจ้าแล้วก็เป็นคนที่พระเจ้าชื่นชมเหมือนที่ข้อ3ที่อาจารย์เปาโลพูดถึงที่จากในฟิลิปปีบอกว่าข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าทุกครั้งเมื่อพระเจ้ามองเห็นเราให้เรารู้สึกอย่างหนึ่งให้เราสัมผัสแล้วให้เราบอกขอบคุณพระเจ้าแล้วตื่นขึ้นมาแล้วพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เรามีกำลังขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านำเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้ากำลังนำเราในชีวิตของเราในข้อ6บอกว่าข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จวันนี้พระเจ้าตั้งต้นอะไรไว้ในชีวิตของเราตั้งแต่วันแรกพระเจ้าสร้างเรามาในโลกนี้พระเจ้าให้เราเกิดมาในโลกนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราตั้งต้นอะไรในชีวิตของเราพระเจ้าใส่อะไรเข้ามาในชีวิตของเราบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดบางทีเราอาจจะมองว่าพระเจ้าไม่เป็นไรเชื่อพระเจ้าเดี๋ยวเราก็มาโบสถ์เรามานมัสการพระเจ้าเรามาหาพระเจ้าแต่พระเจ้ามีมากกว่านั้นพระเจ้าบอกว่าพระองค์มีมากพอเกินกว่าที่เราจะทูลขอและคิดได้อาเมนไหมคะพระเจ้ามีมากเกินพอเพราะฉะนั้นความมากของเราอาจจะไม่มากสำหรับพระเจ้าออนอยากภูมิใจพี่น้องในค่ำคืนนี้นะคะให้เราทูลขอกับพระเจ้าขอพระเจ้าใส่บางอย่างเข้ามาในนิมิตของเราในความคิดของเราในหัวใจของเราวันนี้เราอยากเห็นอะไรทุกพื้นที่อยากเห็นคนในพื้นที่มาเชื่อพระเจ้าหน่วย03เราก็มีนิมิตเราก็มีเป้าหมายถึงแม้ว่าสุดกำลังของเราแต่พระเจ้าบอกว่าก็ไม่สุดกำลังของพระองค์ในพระคำข้อหนึ่งนะคะข้อ7ข้อนี้ได้พูดย้ำมาบอกการที่ข้าพเจ้าคิดอย่างนั้นเนื่องด้วยท่านทั้งหลายก็สมควรแล้วเพราะว่าข้าพเจ้ามีใจรักท่านทุกคนท่านทั้งหลายได้รับส่วนในพระคุณด้วยกันกับข้าพเจ้าในการที่ข้าพเจ้าถูกจำจองและในการกล่าวแก้และหนุนให้ข่าวประเสริฐนั้นตั้งมั่นคงอยู่อาเมนไหมคะอาจารย์โกโลเขียนหนังสือฟิลิปปีในขณะที่ถูกจำคุกแต่เขียนถึงความชื่นชมยินดีเขียนถึงคำหนุนใจถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าสันติสุขที่แท้จริงในชีวิตของผู้เชื่อในชีวิตของคนที่เดินกับพระเจ้าพี่น้องเวลาที่พี่น้องทุกข์ใจมากๆพี่น้องลองหนุนใจคนอื่นพี่น้องลองหนุนใจคนอื่นนะคะพี่น้องจะมีความสุขที่สุดมากกว่าเรามีทุกอย่างในโลกนี้ด้วยซ้ำตอนที่ออนมีปัญหามากๆนะคะออนหนุนใจคนอื่นออนโทรหาพี่น้องหลายคนเชื่อไหมคะคำหนุนใจของเราในขณะที่เราทุกข์ที่สุดนะคะกลับกลายเป็นพลังบางอย่างทำให้คนบางคนลุกขึ้นมาทำให้คนบางคนมีพลังที่เขาจะเดินต่อไปได้มันเป็นความสุขลึกๆที่เหมือนกับบางทีเราเหนื่อยเราท้อใจเราหมดแรงเราไม่อยากอยู่ใกล้ใครว่าอย่าเข้ามาใกล้นะแบบไม่ไหวแล้วไม่อยากคุยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกหมดแรงนะออนจะหนุนใจคนอื่นแล้วก็จะพยายามพูดเพราะแล้วจะพูดสิ่งที่ดีออกมาแล้วความรู้สึกข้างในนะความมีความสุขข้างในนะมันจะพุ่งขึ้นมาทันทีพี่น้องไม่เชื่อพี่น้องลองดูก็ได้นะคะพี่น้องจะมีประสบการณ์ใหม่กับพระเจ้ามันจะทำให้เรามีพลังบางอย่างที่จะทำให้เราเนี่ยลุกไปข้างหน้าได้แต่เวลาที่เราสบายเนี่ยเราไม่ค่อยพูดถึงอะไรหรอกเราก็แค่สบายแต่ถ้าเรามีปัญหาเราลองพูดโดยเฉพาะพูดเรื่องของพระเจ้ากำลังจะมาทันทีความเข้มแข็งกำลังของพ
พระเจ้าก็อาจารย์เปโลเนี่ยมันชอบอาจารย์เปโลพูดฟิลิปปีพูดตอนอยู่ในคุกเป็นไปได้ยังไงหนุนใจให้ที่จะให้ตั้งมั่นอยู่ในข่าวประเสริฐอย่างมั่นคงทั้งที่ตัวเองอยู่ในคุกทั้งที่ตัวเองกำลังถูกพันธนาการทั้งที่ตัวเองไม่มีทางที่จะหลุดออกมาจากคุกแต่คุกเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นที่มันเป็นกรงเหล็กใช่ไหมคะเป็นกรงที่เราเห็นตามสถานีตำรวจที่ไหนก็แล้วแต่อันนี้เป็นสายตาเรามองเห็นแต่คุกจริงๆคือหัวใจของเราถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจของเราไม่ถูกขังนะคะไม่ว่าเราจะไปอยู่ในคุกเราก็ไม่ถูกขังไม่ว่าเราจะถูกปัญหาหรือว่าถูกอุปสรรคหล่นเข้ามาขนาดไหนนะคะถ้าทับมาขนาดไหนถ้าเราไม่มีคุกในหัวใจไม่มีทางที่สิ่งเหล่านั้นจะพันธนาการเราได้คุกข้างนอกไม่สำคัญเท่ากับคุกในใจถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับใช้พระเจ้าที่เราเดินกับพระเจ้าที่เราเชื่อพระเจ้าเรามีคุกที่อยู่ในหัวใจของเราเราต้องรีบออกจากคุกเราต้องรีบทำในสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยบอกให้เราทำอาจารย์เปโลเป็นแบบอย่างที่ดีมากแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เปโลหนุนใจที่ฟิลิปปีบอกว่าและข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ความรักของท่านจำเริญยิ่งขึ้นอาเมนไหมคะนี่คือคำอธิษฐานของคนที่ติดคุกนี่คือคำอธิษฐานของคนที่ไม่มีทางออกพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกอย่างเป็นไม่ได้ยังไงคนที่ถูกพันธนาการแต่ใช้คำอธิษฐานเหล่านี้อธิษฐานเผื่อที่จักที่ฟิลิปปีเพื่อท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าสิ่งใดประเสริฐที่สุดและเพื่อท่านทั้งหลายจะเป็นคนบริสุทธิ์และไม่เป็นที่ติในวันแห่งพระคริสต์จะได้เป็นผู้ที่บริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรมซึ่งเกิดขึ้นโดยพระเยซูคริสต์เพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้อยากฝากถ้อยคำนี้ให้กับพี่น้องว่าพระเจ้าปลดปล่อยเราแล้วเมื่อพระเจ้าปลดปล่อยเราแล้วเราไม่ใช่ทาสแต่เราเป็นลูกเราเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่ใช่ทาสเราไม่ใช่คนใช้แต่เราเป็นลูกพระเจ้าเรียกเราว่าเราเป็นลูกคนที่เป็นลูกเป็นคนที่จะได้รับมรดกเป็นคนที่จะได้รับสิทธิอำนาจเป็นคนที่จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังเป็นคนใช้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นทาสเราต้องสลัดสิ่งเหล่านั้นออกแต่ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าเรียกเราว่าเราเป็นลูกอันนี้พระคำของพระเจ้าพูดเลยนะเราเป็นลูกของพระเจ้าลูกของพระเจ้าจะลุดหน้าไปอาเมนไหมคะกองทัพของพระเจ้าจะลุดหน้าไปก็ขอบคุณพระเจ้าอยากขอเชิญพี่น้องลุกขึ้นนะคะเราจะอธิษฐานด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวจะพรีเซนต์งาน103ให้พี่น้องพูดกับพระเจ้าวันนี้ว่าเราเป็นกองทัพของพระองค์พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราร้องเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าบอกว่ากองทัพของพระเจ้าจะลุกหน้าไปพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่อาจารย์เปโลเขียนมาถึงที่จักรที่ฟิลิปปีแล้วมาถึงเราที่เป็นผู้เชื่อพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปลดปล่อยอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่อยู่เหนือชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรอดของพระองค์ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนพระองค์เจ้าค่ะเรารู้ว่าพระเยซูเป็นผู้ที่เปิดประตูสำหรับความรอดให้กับเราและพระเยซูเป็นผู้ที่อวยพรเราพระเยซูเป็นผู้ที่นำหน้าเราพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนออนอยากพาพี่น้องร้องเพลงเมื่อกี้นะคะข้าได้ยินเสียงกองทัพของพระเจ้าสัก3 ครั้งโอเคข้าได้ยินเสียงกองทัพของพระเจ้าข้าได้ยินเสียงกองทัพของพระเจ้ามันเป็นเสียงสรรเสริญเสียงพระจันทร์บานกองทัพของพระเจ้ากองทัพของพระเจ้ากองพระเจ้าจงลุกหน้าไปข้าได้ยินเสียงข้าได้ยินเสียงกองทัพของพระเจ้าข้าได้ยินเสียงกองทัพของพระเจ้ามันเป็นเสียงสรรเสริญ
คุณพระเจ้าที่เราเป็นกองทัพของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเป็นกองทัพของพระเยซูพระเยซูบอกว่าเราจะรุดหน้าไปขอบคุณพระเจ้าขอเชิญพี่น้องนั่งวันนี้นะคะก็คือเป็นพรีเซนต์หน่วยสื่อสารนะคะเขาหน่วย03อันนี้เป็นตอนที่จัดงานคริสต์มาสนะคะออนของมาเป็นตอนที่ประชุมคริสต์มาสนี่คือหน้าตาของสมาชิกหน่วย03คุณแม่นันดาจะเป็นหัวหน้าเขตนะคะแล้วก็ดร.วันธนีก็จะเป็นผู้ช่วยแล้วก็ที่ปรึกษาแล้วก็จะมีพี่รูทมีอ่อนที่คอยช่วยในหน่วยแล้วก็มีพี่น้องหลายท่านที่ร่วมรับใช้พระเจ้าแล้วก็ร่วมปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยกันอันนี้เป็นพื้นที่ในเขตหน่วย03ที่กว้างมากนะคะแล้วก็ยังไปไม่ทั่วนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะขยายงานของพระเจ้าออกไปก็ฝากให้อยู่ในคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยเพราะว่าทุกคนในหน่วยก็จะทำงานเป็นส่วนใหญ่ก็จะทำงานแล้วก็ยังไม่มีผู้รับใช้พระเจ้าที่สามารถแบบไปช่วยในหน่วยได้อันนี้เป็นหัวหน้าหน่วยนะคะหัวหน้าเขตแล้วก็เป็นพี่น้องที่อยู่ในเขตในพื้นที่ก็จะมี03นะคะก็จะแบ่งเป็น031ก็จะเป็นโซนสุขุมวิทแล้วก็โซนพระโขนงเอกมัยนะคะคลองตันอันนี้เป็น031แล้วก็เดี๋ยวนะคะลืมชีทเขต03จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็เยอะมากแล้วก็กลุ่มเซลล์เราก็มีปกตินะคะแล้วก็มีบ้านพี่ขวัญเรือนพี่วิรัตก็จะมีทำเซลล์อยู่แล้วก็พี่มงคลก็บางครั้งจะมีนักศึกษาไปแล้วก็ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนจากวันพฤหัสเป็นวันเสาร์แล้วก็ประชุมที่บ้านของคุณแม่นันดานะคะที่อาจารย์บอกว่าขอหัวหน้าหน่วยไปประชุมนะคะครั้งนี้เราก็ประชุมไปได้1 ครั้งนะคะแล้วก็เราก็ไม่ว่างแล้วก็ไม่ยังรวมกันไม่ได้ก็ถ้าไปประชุมหัวหน้าหน่วยหัวหน้าเขตก็จะใช้ที่บ้านของคุณแม่แล้วก็เขต031นะคะมีคนใหม่มานะคะมีคนใหม่มาแล้วก็มีคนใหม่มาโบสถ์เป็นผู้สนใจนะคะ3 คนอยู่โซนสุขุมวิทหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีรูปคนใหม่อันนี้นะคะคือคนใหม่ที่มาอันนี้พี่น้องมาจากสุขุมวิท23นะคะแล้วก็คุณกันนิกาแล้วก็คุณจันเพญที่อยู่สุขุมวิท23อยู่ที่มหาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์นะคะแล้วก็ทำงานร้านเสริมสวยอยู่ที่นั่นเป็นผู้เชื่อแล้วนะคะถึงเชื่อพระเจ้าแล้วมาโบสถ์2 ครั้งแล้วก็คนที่ใส่หมวกกันน็อกพอดีก็ไม่ได้ถอดหมวกวันนั้นออนถ่ายแล้วก็พี่คนนี้นะคะจริงๆวันนี้ก็อยากมาออนโทรหาเขาแต่พอดีแม่เขาป่วยอยู่ชัยภูมิเราก็กลับไปดูแม่แล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะคนที่เสื้อสีดำคนนี้นะคะก็จะเป็นพี่น้องกันแล้วก็มาโบสถ์2 ครั้งทั้ง2 คนนี้มาแล้วก็คนที่ใส่หมวกกันน็อกอาทิตย์ที่แล้วก็มานะคะเขาชื่อพี่แก้วนะคะแล้วก็มาโบสถ์แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะพี่อิสรีนี้เราไปเจอแล้วก็ประกาศก็รับเชื่ออยู่ที่สวนหลวงร9ออนพานักศึกษาออกไปแล้วก็รับเชื่อคนนี้ทำงานอยู่ที่ปตท.ที่ชลบุรีแล้วก็จะกลับบ้านวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์คนนี้ทำงาน
ตอนนี้กำลังพอดีเขาบอกว่าก็ไลน์มาคุยกับออนบอกว่าน้องออนช่วงนี้พี่ไม่ได้มาโบสถ์เพราะว่าเขากำลังเรียนปริญญาเอกแล้วก็ทำเกี่ยวกับงานวิจัยก็เลยไม่ได้มาแต่ว่าเป็นผู้เชื่อแล้วทั้ง3คนนี้คือเป็นผู้เชื่อใหม่ในเขต031อยู่โซนสุขุมวิทนะคะอยู่เส้นสุขุมวิทนี่คือความคืบหน้าของเขต031เขาจะมีพี่น้อง3ท่านนี้ที่มาอันนี้ไม่ไปตามันไม่ไปหรอกมันไม่ขยับหน้ามันคิดจะถอยหลังส่วน032นะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ032จะเป็นเขตคลองเตยเขตคลองเตยก็จะเป็นบ้านคุณลุงไพฑูรย์แล้วก็เราเพิ่งเสียสมาชิกไป1ท่านนะคะก็คือภรรยาของคุณลุงไพฑูรย์แล้วก็สมาชิกในหน่วยก็จะลดไป1คนแล้วก็เรายังไม่ได้มีการประกาศในเขตพื้นที่032แล้วก็033นะคะก็ยังไม่ได้มี033ยังไม่มีผู้เชื่อแล้วก็ยังไม่มีกลุ่มเซลล์เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อยู่เขตนี้ก็จะหนักเพราะว่าเราไม่มีสมาชิกในพื้นที่จะมีความคืบหน้าหน่อยก็จะเป็น034นะคะ034จะอยู่แถวลาดดำเนินแล้วก็บางซื่อเราก็จะมีพี่น้องที่เป็นสมาชิกและเป็นผู้เชื่อก็จะมีครอบครัวของพี่ป้อมแต่ช่วงสงกรานต์เขาไปต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ได้มาแล้วก็ญาติก็ไม่สบายด้วยก็วันนี้ออนก็คุยแต่ว่าคุยกันกับพี่น้องตลอดนะคะแล้วก็อันนี้เป็นผู้เชื่อใหม่นะคะแล้วก็เป็นทีมพี่น้องที่มาในเขต034ก็จะเป็นพ่อแม่ของน้องโอมแล้วก็น้องสาวน้องวิวแล้วก็น้องเพื่อนญาติของเขาที่มาบวชนะคะนี่เป็นสมาชิกของการเคลื่อนไหวเป็นผู้สนใจที่เข้ามาในเขต03มวลชนของ03นะคะเรายังไม่ได้จัดประกาศมวลชนเรายังไม่ได้มีเข้าสู่มวลชนแล้วก็ผู้สนใจ031ก็จะมี3ท่านแล้วก็032นี่ก็ยังไม่มีผู้สนใจแล้วก็ส่วนมี034ก็จะมา3-4คนที่มาโบสถ์มวลชนยังไม่มีกลุ่มเซลล์ก็มีกลุ่มเซลล์ที่บ้านพี่ขวัญเรือนแล้วก็บ้านคุณลุงไพฑูรย์ส่วนนางเลิ้งช่วงนี้จะพักแต่ว่าพรุ่งนี้ออนจะไปปกติเพราะว่าวันนี้เพิ่งคุยกับเจ้าของบ้านก็จะมีเซลล์ปกติแล้วก็ถ้าพี่น้องที่กลับมาจากชัยภูมิที่เป็นผู้เชื่อใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมอาจจะเปิดเซลล์ใหม่ที่สุขุมวิท23เพราะว่าออนเพิ่งคุยกับเขาวันนี้แล้วก็ฝากอยู่ในคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยนะคะไม่ทราบว่าแม่มีอะไรไหมคะมอบเวลาให้อาจารย์นี่เป็นรายงานของหน่วย03นะคะแล้วก็เขต03ที่มีการเคลื่อนไหวเราไม่ได้มีออกไปสู่มวลชนเราไม่ได้มีการออกไปจัดประกาศแต่เรามีผู้เชื่อที่เข้ามาเกิดขึ้นในหน่วยนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าขอมอบเวลาให้อาจารย์
ครับผมดูกราฟเดียว เราไม่ได้ดูหลายกราฟนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องก็ทำงานหลายหน่วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นหน่วยเป็นเขตเลยนะครับเขตแดนเลยกราฟของพี่น้องนะครับ พี่น้องไม่มีมวลชนเลยนี่แสดงว่าไม่ได้ประกาศเลยนะครับแล้วก็มีผู้สนใจใช่ไหมครับกับ ผู้สนใจเนี่ยพี่น้องมี3 คนนะครับมี3 คนแล้วก็คนที่เป็นผู้สนใจของพี่น้อง3 คนนี้ก็มาโบสถ์มาซ้ำนะครับคือมาครั้งแรกแล้วก็มาครั้งที่2ที่3ที่4ก็ไม่แน่ใจเราใช้คำว่าเป็นสสนี่แสดงให้เห็นว่าพี่น้องก็มาซ้ำนะครับครับแล้วก็ มีผู้สนใจอีก4 คนนะครับกับเกิดคนละเขตพูดง่ายๆว่าพี่น้องมีผู้สนใจทั้งหมดเนี่ยในพื้นที่ของ03ทั้งหมดมี7 คนนะครับครับ7 คนแล้วก็มีผู้สนใจทั้ง7 คนก็มาโบสถ์ซ้ำนะครับแล้วก็มารับเชื่อด้วยนะครับครับไม่ทราบ7 คนนี้เป็นใคร อยากรู้จัก7 คนนี้มีคนหนึ่งที่มารับเชื่อคือวันศุกร์ใครนะคนที่ตัวใหญ่ๆอยู่ที่สุขุมวิท23พอดีไม่มีรูปถ่ายนะมีค่ะรูปที่เมื่อกี้ที่เป็นหมวกกันน็อกไม่ใช่อันนี้เป็นห้องอีกอันหนึ่งค่ะน้องบิวจะเป็นอยู่เขต031นี่ตัวนี้ใช่ไหมเข้ามาโบสถ์ได้ยังไงคนแรกนะคะ2 คนที่ตัวใหญ่ๆนี่คือมีพี่น้องที่นี่พามาพี่น้องที่นี่ค่ะแล้วก็ทำงานที่สุขุมวิทแล้วก็พามาที่นี่แล้วก็รับเชื่อแล้วก็รับเชื่อแล้วก็มาทั้งรับเชื่อด้วยใช่ค่ะส่วนคนที่ชื่ออิสรีนั้นคือเราไปประกาศที่สวนหลวงประกาศที่สวนหลวงร9แล้วก็เราก็เล่นดนตรีนมัสการพระเจ้าแล้วเขาก็เดินเข้ามาแล้วเขาก็ถามเรื่องพระเจ้าแล้วก็เล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังแล้วพี่เขาก็สนใจเขาก็ให้เราอธิษฐานเผื่อแล้วเขาก็รับเชื่อเขาเคยมาโบสถ์แต่ว่ามารอบเช้าแต่ว่าช่วงนี้เขาติดเรียนทำปริญญาเอกก็จะไม่มีเวลาแต่ว่าเขาจะส่งไลน์มาคุยกับเราเรื่อยๆอีกคนหนึ่งคุณจันเพนนั่นคือคนนี้ค่ะที่มาครั้งแรกเลยคุณจันเพนนี่คือมาที่โบสถ์เลยแล้วก็รับเชื่อที่โบสถ์แล้วก็สนใจเรื่องพระเจ้ามากแต่พอดีช่วงนี้แม่เขาป่วยหนักแล้วก็วันนี้ก็โทรมาหาหมอว่าเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วก็ต้องไปหาแม่เพื่อที่จะเอาแม่ลงมาจากชัยภูมิมาหาหมอที่กรุงเทพแล้วก็เลยไม่ได้มาแต่จริงๆเขาอยากมาโบสถ์เขาทำงานร้านเสริมสวยอยู่ในมหาลัยที่ประสานมิตรออนยังไม่ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวเขากลับมาครั้งนี้จะไปเยี่ยมเขาแล้วก็ไปดูที่ร้านแล้วก็ที่บ้านเขาโทษนะครับเพื่อเห็นกล้องที่ถ่ายเนี่ยผมวางที่น้องฝั่งหน้านี้มันน่าสำคัญนะก็คือทั้งด้านโน้นเลยครับโอเคเชิญน้องก่อนต่อเปิดแล้วนะคะเปิดสามท่านนี้นะคะมาเชื่อพระเจ้าเองเดินเข้ามาเชื่อพระเจ้าคือพูดง่ายๆก็คือเราไม่ได้ออกไปประกาศเป็นเข้ามาเองค่ะแล้วก็พอดีมันอยู่ในเขต03ครับจริงๆคนที่พามาก็คือปลาที่อยู่เขต01ปลาเขาจะรู้จักก่อนแล้วเขาทำงานอยู่ที่สุขุมวิทแล้วก็เขาไปทำผมที่ร้านของที่แก้วเนี่ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยคุยเรื่องพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานเผื่อครอบครัวของพี่แก้วแล้วก็เขาก็เลยสนใจเรื่องพระเจ้าแล้วเขาก็วันนั้นเขามาตอนคืนวันศุกร์ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากสุขุมวิท23ก็มาถึงก็รับเชื่อเลยนี่คือคนที่ใส่หมวกกันน็อกนะคะมีอีก4 คนเมื่อกี้มี3
อันนั้นเป็นเขต034จะเป็นครอบครัวของน้องโอม เป็นครอบครัวเดียวกันเลย ค่ะเป็นพ่อแม่แล้วก็น้องสาวน้องโอแล้วก็เพื่อนน้องวิว ครอบครัวนี้มาได้ยังไง ครอบครัวนี้เป็นมาจากน้องโอที่เรียนท้องถิ่นที่เชียงรายค่ะ อ๋อโอที่อยู่เชียงราย พอดีพ่อแม่ของน้องโอเนี่ยอยู่กรุงเทพจริงๆก็ไม่ได้อยู่เขตนี้นะคะเขาอยู่ทางหนองแขมด้วยแต่ว่าก็คือเป็นครอบครัวของน้องโอแล้วก็แป๋วกับพี่รูทไปเยี่ยมครอบครัวนั้นแล้วเขามาโบสถ์2 ครั้งแล้วก็น้องโอแต่ว่าน้องสาวมาโบสถ์3 ครั้งแล้วก็มีเพื่อนมาครั้งที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะขึ้นไปเชียงราย ครับอาจจะให้วิเคราะห์โดยส่วนสามไม่ ประกาศ คิดจะไปประกาศได้ตำรวจค่ะ เตรียมจะไปประกาศให้กันด้วย ได้ตำรวจไปขึ้นไปประกาศ2 ครั้งหลังพระโขนง โอเคครับผมจะวิเคราะห์นะครับผมว่าโดยส่วนสามนี่ใน2 เดือนนี่นะครับพี่น้องยังไม่ได้ออกแรงมาเลยนะครับผมพูดอย่างนี้ถูกไหมนะถูกไหมนะกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในพื้นที่ส่วนสามที่เกิดมาเนี่ยอย่างที่น้องอ่อนเล่ามาเนี่ยเกิดโดยเข้ามาเองนะครับเขาเกิดเรียกว่าพี่น้องยังพี่น้องในพื้นที่ส่วนสามพี่น้องยังไม่ได้ขยับขยื่นตัวเลยนะครับที่ผมพูดอย่างนี้จะถูกไหมครับถูกนะครับทีนี้เนี่ยผมบอกพี่น้องนะครับว่าคือเราอยากให้งานเติบโตขึ้นเนี่ยขยายขึ้นนะครับพี่น้องต้องออกไปนะครับกับเราอยู่กับที่ของเราอยู่ในฐานเราเฉยๆนะครับเราก็กะว่าจะให้เขาเข้ามาเองอย่างนี้พี่น้องจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับไม่ทราบพี่น้องเห็นด้วยผมไหมครับในพระมหาบัญชาของพระเยซูเนี่ยพระเยซูบอกว่าท่านหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรานะครับคำว่าออกไปเนี่ยอาจารย์โรเดนกันนิงแฮมท่านบอกว่ายังไงทราบนะครับท่านบอกว่าออกไปแปลว่าไม่อยู่กับที่นะครับถ้าอยู่กับที่แปลว่าไม่ออกไปนะครับเราอยู่เฉยๆของเราเนี่ยแล้วก็เราจะคำว่าออกไปเนี่ยเรายังไม่ออกไปฮะออกไปก็คือเราไม่ได้อยู่ที่เก่าของเราถ้าเราอยู่ที่เฉยๆของเราเป็นปกติของเราเนี่ยก็แปลว่าเรายังไม่ออกไปนะครับทีนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องก็มีงานของพี่น้องออกมาใช่ไหมครับยกอย่างที่ว่ามีคนเข้ามาเชื่อพระเจ้านี่ขยันขนาดว่ายังไม่ออกไปนะเขามาเองนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราออกไปนี่ผมก็เชื่อว่างานของเราก็จะมีมากขึ้นนะครับก็พูดพี่น้องอย่างนี้นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ว่า no gain no pain นะครับ no pain no gain คือหมายความว่าถ้าเราไม่เจ็บปวดเราก็ไม่ได้มานะครับถ้าเราอยากจะมีคนก็มาเราอยากจับปลานี่เราก็ต้องออกไปใช่ไหมครับในอะไรครับในทะเลที่มีปลาใช่ไหมครับแล้วก็เราใช้แหใช้อวนอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งผมก็เชื่ออย่างนี้ทีนี้เนี่ยจุดเนี้ยในภาคปฏิบัติเนี่ยคนที่ออกไปก็คือคนนะครับคือไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยฝากไว้ถึงน้องอหรือคุณแม่หรือใครอีกคนผมคิดว่าพี่น้องพื้นที่ในพื้นที่03ของพี่น้องเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญนะครับรวมพลังสร้างงานประกาศมุ่งขยายกลุ่มเดี่ยวเนี่ยอย่างที่พี่น้องบอกนะครับคือผมคิดว่าจุดนี้ในภาคปฏิบัติจริงๆก็คือว่าเราออกไปนะครับประกาศที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะครับผมอ่านหนังสือของอาจารย์เทวออสบอร์นนะครับผมเล่าพี่น้องฟังนะอาจารย์เนี่ยในช่วงระยะเวลาที่นะครับที่อาจารย์ประกาศอยู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนี่นะครับก็มาหาอาจารย์บอกว่าอาจารย์ผมอยากจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับอาจารย์โอเคดีนะครับแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้เจอเขาเลยประมาณผมไม่แน่ใจว่าประมาณ2 ปี 3 ปีนะครับอาจารย์เจอเขาอีกทีนี้เขามีโบสถ์ใหญ่พอสมควรนะครับอาจารย์ก็ถามว่าแล้วคุณทำไงมีโบสถ์ขึ้นมามีพวกคนนี้อาจารย์บอกว่าโทษนะพระเจ้าก็บอกผมออกจากบ้านทุกวันทุกวันนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านเลยครับผมอยู่บ้านแล้วก็ออกไปเยี่ยมบ้านโน้นบ้านนี้มองนั้นนะออกทุกวันนะครับพี่น้องเวลาออกทุกวันเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะพบคนใช่ไหมครับแล้วก็ได้คนมานะครับบางทีก็ยากบางทีก็ง่ายนะครับซึ่งตัวเนี้ยในภาคปฏิบัติของเราก็คือว่าเวลาที่เราลุกขึ้นไปเราก็จะมีช่องทางที่มีคนเข้ามาครับถ้าไม่นั้นแล้วเนี่ยโทษ2 เดือนข้างหน้าพี่น้องก็จะพบปัญหาเหมือนเดิมใช่ไหมครับก็คือเราก็ยังอยู่ในฐานของเราประมาณนี้แต่ว่าเราลุกขึ้นมานะครับผมไม่เคยกลัวเรื่องเทคนิคเท่าไหร่เนี่ยบางคนบอกว่าไม่มี
เทคนิคเราต้องเรียนรู้วิธีเทคนิคการนำวิญญาณแบบประมาณนี้เยอะแยะมากมายผมว่าเทคนิคเป็นเรื่องรองนะครับผมคิดว่าเราออกไปแบบผมได้ใช้ศัพท์เสมอผมว่ากำปั้นทุบดินนี่นะไปทื่อๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยไปบอกอะไรนะครับพี่น้องเรามีโอกาสเราเพิ่งไปปีหลวงมานะครับแล้วก็น้องที่ไปทำงานที่นั่นก็อายุ17 ปีน้องไทยนะครับแล้วก็ผมก็ติดตามคุณกมลนี้โทรศัพท์หาเขานะครับผมถามว่าน้องไทยทำอะไรบ้างทุกวันออกทุกวันไปนะครับทุกวันนี้ออกไปน้องก็อายุ17 ปีอายุน้อยมากเรียนศูนย์ฝึกก็ยังไม่จบเลยนี่นะครับเพิ่งเรียนได้3 เทอมนะครับเวลาออกไปก็ป้ามาเชื่อพระเยซูป้าพระเยซูนี่ดีพระเยซูรักป้าทุกคนภาษาง่ายนะครับแล้วก็ป้าป่วยอะไรนะครับป่วยเดี๋ยวผมอธิษฐานวางมือนะครับโอ้ผมจะขาขอพระเจ้าโปรดเมตตารักษาเขาด้วยพระเจ้าคนรักษาเขาเนี่ยนะครับตอนที่ผมกลับมานี่ตอนนี้เขาเชื่อพระเจ้า4 คนนะครับมีคนเยอะไม่มีคนเลยนี่นะครับที่เป็นคริสเตียนที่นั่นไม่มีเลยครับแต่เป็น4 คนนี้เท่ากับเป็น4 ครอบครัวเพราะถ้าว่าแต่ละคนก็มีครอบครัวของตัวเองนะครับก็เป็น4 ครอบครัวที่เชื่อพระเจ้านะครับผมก็เลยอยากหนุนใจพี่น้องว่าหลักของพระเจ้าก็คือง่ายๆนะครับออกไปประกาศพระเยซูบอกว่าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรานะครับแล้วก็สอนเขาอะไรก็สอนอย่างที่พระเยซูสอนเราเนี่ยพี่น้องมีพระธรรมพระเจ้าเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ได้พูดแต่พี่น้องพื้นที่03นะครับผมอยากบอกพี่น้องว่าทุกพื้นที่เหมือนกันหมดนะครับหลายครั้งนี่เวลาที่ผมมาช่วยพี่น้องในการวิเคราะห์งานนี่ผมจะดูความจริงแล้วดูก็ง่ายนะครับรัฐมันก็บอกเราอยู่แล้วนะครับอย่างถ้าพี่น้องไม่มีคนใหม่มานะครับก็ไม่มีโอกาสที่มีคนที่มาสม่ำเสมอใช่ไหมครับกับพื้นที่พี่น้อง03นี่ก็ยังดีที่ว่ามาแล้วเขามาซ้ำแล้วมาซ้ำไม่ช้าไม่นานเดี๋ยวเขาก็รับเชื่อพระเจ้าเดี๋ยวเขารับศีลในนามนะครับเขาก็เป็นคนที่เดินกับพระเจ้าต่อไปนะครับแต่ว่าผมถึงได้ถามตั้งแต่ทีแล้ว7 คนได้มายังไงต้องก่อนบอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ขยับอะไรเลยเขาแบบเข้ามาเองนะครับทีนี้ถ้าเราออกไปเราต้องย่อมมีคนที่มายิ่งมากขึ้นเป็นไหมครับพี่น้องพื้นที่03เห็นด้วยกับผมไหมครับนะครับคือว่าเดี๋ยวไม่สบายปีกว่าเดินไม่ค่อยไหวทีนี้ก็พอจะเพิ่งคิดว่าจะไปหลังพระโขนงท่านใต้ทางด่วนจะไปประกาศคุณแม่จะกลับไปประกาศค่ะคุณแม่อายุ90 กว่านะพี่น้องครับพี่น้องลองคิดดูนะคุณแม่ใจก็อยากจะไปช่วยพวกคนนะครับก็นอนคิดดู03ท่านเดี๋ยวนี้ดอกเดี๋ยวจะพาทีมไปที่ใต้ทางด่วนค่ะครับไปประกาศที่นั่นทั้ง2 ครั้งคุณแม่ส่งใจไปให้ลูกๆไปกันครับคุณแม่ครับพี่น้อง03มีอะไรจะคุยผมเพิ่มเติมไหมครับอยากจะพูดอะไรบางทีเนี่ยพี่น้องอาจจะอยากพูดอะไรกับผมนิดหนึ่งแล้วบอกการเข้าใจไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะครับบางทีพี่น้องอาจจะมีไหมครับอยากจะพูดจะเริ่มรู้แล้วค่ะพอเดินไหวแล้วมีอะไรก็อันนี้เป็นพี่น้องที่เชื่อใหม่เพิ่งรับศีลในครั้งที่เลยครับอยากจะพูดอะไรสักหน่อยไหมครับพูดเลยพี่น้องเชื่อไหมครับว่าอีก2 เดือนข้างหน้านี่งานของพี่น้องจะขยับขยายเพิ่มมากขึ้นครับอามินไหมครับคุณแม่บอกอามินอยู่คนเดียวเลยพี่น้อง03ไม่ทราบพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับเห็นด้วยค่ะเห็นนะครับพี่น้องกับผมว่าคุณแม่แหละผมว่าพี่น้องน่าจะให้คุณแม่เนี่ยเป็นอะไรนะขุนศึกอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็บอกพี่น้องแล้วก็พี่น้องเนี่ยไปพลทหารนี่จะบุกรุกเข้าไปเห็นด้วยกับผมไหมครับจากนั้นจริงๆแล้วหนูก็อยากออกนะแต่นี่ว่าเรามีแต่ผู้หญิงนะคะเราจะออกลำบากหนูบอกผู้หญิงก็ทำงานได้คนเดียวนะคุณแม่ก็จะไม่คนเดียวมันไม่ได้อะผมอยากจะบอกพี่น้องว่าประเทศเกาหลีนะเนี่ยครับการขยายนี่เพราะผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผู้ชายเลยนะครับอาจารย์โชยุนจีเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นระยะเวลานานมากที่เกาหลีไม่กล้าใช้ผู้หญิงนะครับเนื่องจากว่าคนเกาหลีก็ถือนะครับว่าผู้หญิงนี่ควรอยู่กับบ้านนะครับวันหนึ่งพระเจ้าตรัสอาจารย์บอกว่าให้ใช้ผู้หญิงนะครับอาจารย์ก็เลยเปิดประเด็นขึ้นมาผู้หญิงทำงานแล้วปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นว่าคิดจะขยายเป็นโทษเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ
ก็เพราะผู้หญิงนั่นเองนะครับกับน้องหนุ่มจะพูดอะไรนะน้องสายผมเลิกแม่ผมก็ผู้หญิงนะคนเดียวแล้วต่างครับเป็นความจริงนะครับเป็นคำพูดประจำพี่น้องมีอะไรอยากจะเสนอเพิ่มเติมไหมครับยังลุยได้ค่ะแข็งแรงก็ลุยได้แล้วค่ะขาหักมาเป็นปีต่อไปนี้จะเริ่มลุยเหมือน03ได้ทางด่วนก่อนหลังตลาดขนมพี่น้องมีสุจิบัตรนะครับครับเมื่อกี้มีสุจิบัตรลงทิมมาอย่างรวดเร็วมากโอเคผมคราวที่แล้วพี่น้องครับผมกำลังที่พี่น้องดูว่าในโลกนี้พระเจ้ากำลังทำงานนะครับแล้วพระองค์ก็ทำงานมากด้วยพี่น้องครับทำงานมากด้วยนะเพราะฉะนั้นขณะที่พระเจ้าเนี่ยทำงานมากพี่น้องครับเราเองเนี่ยผมคิดว่าในยุคเวลานี้พี่น้องครับพระเจ้ามีกำลังและผมเชื่อว่าประเทศไทยพระเจ้าก็กำลังเคลื่อนด้วยครับเวลาพระเจ้าเคลื่อนให้งานของพระเจ้าขยายพี่น้องครับไม่ได้แปลว่าพระองค์เคลื่อนแล้วเราอยู่เฉยๆนะครับไม่ใช่นะครับพระเยซูเป็นศีรษะเราเป็นพระกายใช่ไหมครับพี่น้องครับเวลาที่งานนี้ขยับขยื่นไปก็เพราะว่าศีรษะบัญชาการร่างกายทำงานใช่ไหมครับพี่น้องครับมันไม่ใช่พระองค์จะเคลื่อนพระองค์ก็เคลื่อนไปสินะครับแล้วงานของพระองค์ก็จะเกิดเจริญเติบโตก็เป็นประมาณนั้นนะครับที่ผมให้พี่น้องดูนะครับครับอันนี้อยู่ในสุจิบัตรหน้าที่2นะครับพี่น้องเข้าไปดูในสุจิบัตรครับหรือบัตรหน้าที่2พี่น้องถ้าพี่น้องสังเกตนะพี่น้องครับก็พี่น้องจะเห็นครับพี่น้องจะเห็นว่าพระเจ้าทรงเคลื่อนไปในโลกนี้คนตอนที่แล้วนี่ผมเอามาให้พี่น้องดูผังอันนี้ผมเอามาให้พี่น้องดูอีกผังหนึ่งเลยนะครับก็บอกว่าพี่นะครับ ในครับในปี1990เป็นนะครับประเทศเกาหลีนะครับครับ ปีนี้เป็นปี2016ใช่ไหมครับนับร้อยกว่าปีที่แล้วที่ผ่านพ้นมานะครับปี1990ประเทศไทยพี่น้องครับคริสเตียนเนี่ยเข้ามาก่อนของเกาหลีด้วยซ้ำไปนะครับเกาหลี1990เขาบอกว่ามีคริสเตียนนี่ไม่มีคริสตจักรในประเทศเกาหลีเลยแม้กระทั่งคริสตจักรเดียวโอ้โหไร้ทารุณมากไม่มีโบสถ์เลยแม้กระทั่งโบสถ์เดียววันนี้พี่น้องครับเกาหลีมีคริสตจักรเยอะมากเขาบอกว่าเฉพาะที่กรุงโซลแห่งเดียวนะมีคริสตจักรมากกว่า 7,000 คริสตจักรพี่น้องลองคิดดูมันเปลี่ยนไปมากนะครับพี่น้องลองคิดนะตลอดระยะเวลาเกือบ 2,000 ปีนะครับงานเนี่ยเรารอคอยพระเยซูใช่ไหมพี่น้องครับแต่ว่าประมาณ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเฉพาะประเทศเกาหลีประเทศเดียวคริสตจักรโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากจากเลข0นี่นะครับกลายเป็น 7,000 คริสตจักรเฉพาะที่กรุงโซลแห่งเดียวพี่น้องลองคิดดูนะครับแล้วก็ขยายไปทั่วประเทศยังพูดถึงที่เมืองอื่นอีกเยอะแยะมากมายเราเองเพื่อพี่น้องดูอันที่2อันที่2ที่ผมให้พี่น้องดูนะครับกับประเทศจีนนี่นะครับเขาบอกว่าประเทศจีนปัจจุบันนี้มีคริสเตียนที่เขาใช้คำว่าเป็นคริสเตียนที่แอคทีฟนะพี่น้องไม่ใช่เป็นคริสเตียนแต่ชื่อนะครับเป็นคริสเตียนที่ร้องรนที่มีมากกว่าจำนวนสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ที่เคยเป็นใหญ่สมัยเมาเซตุงพี่น้องปัจจุบันนี้นะครับมีมากกว่าพรรคคอมมิวนิสต์แล้วมีผู้คาดการณ์กันว่าอีกไม่นานจีนจะเป็นประเทศที่มีคริสเตียนมากที่สุดในโลกนะครับอีกไม่ช้าพี่น้องลองคิดดูนะอยู่ใกล้บ้านเราจำนวนคริสเตียนทวีขึ้นอย่างมากมายนะครับครับพี่น้องดูอีกประเทศหนึ่งประเทศอินเดียครับอินเดียพี่น้องครับเขาบอกว่าประชากรอินเดียเนี่ย ในอดีตมาไม่สามารถประกาศได้เนี่ยมี140 ล้านคนพี่นะครับอันนั้นตกคำว่าล้านนะครับล้านคนเข้ามาเป็นคริสเตียนปัจจุบันนี้มีถึง14 ล้านคนพี่นะครับมีประมาณ1/10นะครับในประเทศอินเดียซึ่งถือว่าเขามีมากขึ้นอย่างมากมายพี่น้องดูคนที่เป็นอิสลามมากนะครับศตวรรษที่19นี่นะครับเขาบอกว่าตอนใต้ของแอฟริกานี่มีคริสเตียนแค่ 3% เท่านั้นนะครับแต่ทุกวันนี้พี่นะครับแอฟริกาตอนใต้นะครับพี่น้องครับประเทศแอฟริกาซึ่งอยู่กับคนผิวดำนี่นะครับเป็นคริสเตียนมากถึง 63% ครับมากกว่าประชากรที่ไม่เป็นคริสเตียนเองทวีขึ้นมากนะครับคนเมืองของประเทศเรานี้เป็นคริสเตียนสมาชิกของคริสตจักรในแอฟริกาเนี่ยเขาบอกว่าทุกวันนี้นะครับคริสตจักรในแอฟริกานี่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นผมบอกพี่น้องไปแล้วคราวที่แล้วนะครับวันละพี่น้องครับประมาณ 34,000 คนนะครับชื่อพระเจ้าทวีกันขึ้นมาเนี่ย
ผมว่าพระเยซูใกล้จะมาจริงๆนะครับทวีขึ้นมากนะครับขณะที่พี่น้องบอกหน่วยของเรานี่2 เดือนมา7 คนนะ7 คนและยังไม่ได้รับเสียงในน้ำด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับพี่น้องดูดีนะครับในแอฟริกาเนี่ยนะครับประเทศอิสลามเนี่ยก็บอกว่ามีเป็นคนที่เข้ามาเป็นคริสเตียนจำนวนมากนะครับกับมากกว่าพี่นะครับประวัติศาสตร์ในอิสลามทั้งหมดที่เคยผ่านพ้นมา19 ศตวรรษที่เข้ามาหาพระเจ้าเนี่ยนะครับพี่น้องดูในสุติบัติที่ผมเขียนไว้นะ25 ปีหลังเนี่ยนะครับประชากรของประเทศอิสลามเข้ามาเป็นคริสเตียนมากกว่าจำนวนคริสเตียนในประวัติศาสตร์ในประเทศอิสลามทั้งหมดที่มีมาในอดีตรวมกันทั้งหมดที่เคยเป็นคริสเตียนมาแล้วนะครับก่อนหน้า25 ปีนี่เป็นมีไม่เท่ากับ25 ปีที่ผ่านมาอิสลามเปลี่ยนมาเป็นคริสเตียนพี่น้องลองคิดดูซึ่งถือว่าจำนวนมากทีเดียวนะครับในสุติบัติที่ผมเขียนให้พี่น้องมากยิ่งกว่านั้นเองก็บอกว่าอิสลามในประเทศอินโดนีเซียมีสูงถึง 15% ของประชากรทั่วโลกนะสาวกของพระเยซูกำลังเพิ่มขึ้นมากกว่า 80,000 คนต่อวัน 80,000 คนเชื่อพระเจ้าต่อวันวันละ 80,000 คนนะครับในโลกนะครับแล้วก็มีคริสตจักรทั่วโลกเพิ่มขึ้นวันละ510 คริสตจักรนะครับ510 คริสตจักรต่อวันทุกวันนี้คริสตจักรกำลังเพิ่มขึ้นมากครับตอนที่แล้วผมให้พี่น้องดูแผนที่ไปทั้งโลกนะครับคราวนี้เอเชียกับแอฟริกานะครับไม่พูดถึงยุโรปเลยนะครับเฉพาะ2 ทวีปนี้เนี่ยก็คนเชื่อพระเจ้าค่อนข้างมากนะครับกับคนที่เขียนสถิติตัวนี้พี่น้องบอกว่าถ้าไม่นับตะวันออกกลางนะครับพี่น้องครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของคริสตจักรไม่นับยุโรปไม่นับอเมริกาครับทุกวันนี้คริสเตียนทั่วไปนอกจากนั้นขยายทุกที่หมดเลยอย่างรวดเร็วมากนะครับผมก็เลยเขียนบอกว่าอย่าให้ตกเทรนด์นะครับปรากฏว่าเรายังเฉยๆอยู่หรือไม่ขยับขยื่นที่ผมกำลังบอกพี่น้องว่างานพระเจ้ามันขยายไปอย่างมากในโลกนะครับแล้วก็เราร่วมมือกันที่ขยายผมไม่ใช่แปลกใจด้วยนะครับแล้วผมก็ตื่นเต้นเวลาที่เห็นพี่น้อง08นำคนมาที่โบสถ์ด้วยนะครับอาทิตย์เยอะๆพี่นะครับซึ่งผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังเคลื่อนไหวทำมาผมก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนผมบอกพี่น้องนะครับที่มีคนเนี่ยปรารถนาอยากจะเข้ามาที่คริสตจักรต้องการหายโรคเลยนะครับผมไม่เคยเห็นนะครับผมก็ทำงานมาหลายปีแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าในช่วงเวลานี้พระเจ้ากำลังทำงานนี้เคลื่อนไหวเนี่ยมากนะครับโอเคผมให้พี่น้องดูกราฟอีกกันหนึ่งกราฟอันนี้ของ03โดยเฉพาะ03เลยครับ03พี่นะครับในเดือนมิถุนากลางปีที่แล้วนะครับ6 เดือนที่แล้วอันนี้เป็นกราฟที่น้องกิฟต์ก็ทำไว้นะครับผมเอามาให้พี่น้องดูครับพี่น้องมีสมาชิก46 คนนะครับแล้วก็มีคนใหม่นี่17 คนของครึ่งปีก่อนพี่นะครับพอมาครึ่งปีหลังคือนับเมื่อธันวาพี่นะครับเมื่อตอนหลังคริสต์มาสคือปลายปีครับไม่ทราบด้วยเหตุผลคนใดนะสมาชิกลดลงเหลือ31 คนซึ่งพี่น้องคงทราบแล้วผมลดเพราะอะไรรู้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าคนใหม่ที่พี่น้องมาในช่วงนั้นเนี่ยที่17 คนนะครับในช่วงครึ่งปีนะครับพี่น้อง27 คนผมไม่ได้ทำให้พี่น้องท้อถอยหรือไม่สบายใจหรือดีใจนะฮะแต่ผมอยากบอกพี่น้องว่าช่วงนั้นพี่น้องได้คริสต์มาสนี่ช่วยทำให้ตัวเลข27 คนเนี่ยเกิดขึ้นเยอะทีเดียวพอมาอยู่ช่วงวันคริสต์มาสแล้วพี่น้องก็ชวนคนวันคริสต์มาสทีนี้พอมาถึง6 เดือนจากคริสต์มาสมาแล้วโทษนะครับมกรามาแล้วจนกระทั่งถึงกำลังจะถึงเดือนอะไรนี่มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภาคมมิถุนายนพี่น้องเหลืออีก2 เดือนเองนะครับมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภาคมมิถุนายนนะครับคนที่เข้ามาเป็นผู้สนใจคือคนที่มาโบสถ์นะครับงานอยู่ที่พี่น้องเองนะครับยังเหลือเวลา2 เดือนก่อนที่กราฟตัวที่3จะเกิดขึ้นกับพี่น้องไม่ทราบพี่น้องเคยได้ผมพูดไหมครับเขียนอย่างนี้นะครับก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าเราต้องลุกขึ้นมาช่วยกันทำงานนะครับก็หนุนใจให้พี่น้องออกไปประกาศนำคนมารู้จักพระเยซูนะครับแล้วก็โดยเวลาที่เราขยันออกไปคนก็จะมาหาพระเจ้าตรงๆอันนี้นะครับเป็นขอบคุณพระเจ้าเป็นขอบคุณพระเจ้าเร็วเลยก็ไม่ได้วิเคราะห์งานพันธกิจนะครับแต่ผมให้พี่น้องดูในสุจิบัติเขียนให้พี่น้องไว้นะครับแต่ผมไม่มีใน PowerPoint ในหน้าที่4หน้าที่5นะครับกับหน้าที่4ที่5เนี่ย
ผมเขียนว่าเขตการทำงานสงคราม9 ทัพนะครับพี่น้องเราจะทำงานใน9 ทัพสงคราม9 ทัพก็แปลว่าเขต01 ถึง 07 กทมเนี่ยเรามีส่วนฝึกกันด้วยนะครับก็จะเป็นเขตแรกนะครับ08 รอบกทมแล้วก็ภาคกลางนะครับอีสานเป็นภาคเหนือนะครับต้นเป็นอีสานเหนือนะครับกับส่วนวันนี้อีสานมี4 จังหวัดนะครับแล้วก็อีสานใต้ยังไม่มีเลยนะครับยังไม่มีเลยนะครับถ้าจะนับโคราชเป็นอีสานใต้โคราชนี่จริงๆเป็นอีสานใต้ไหมครับไม่ใช่นะครับถ้าจะนับก็มีที่โคราชที่หนึ่งนะครับแล้วก็จากนั้นมาก็จะเป็นภาคตะวันออกเยอะๆเรามีสมาชิกอยู่ที่ภาคตะวันตกก็มีอยู่3 จังหวัดนะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับยังไม่ได้เริ่มเท่าไหร่เลยนะครับอันนี้เป็นภาคใต้ครับอีกอันหนึ่งก็ผมบอกว่าเป็นไซเบอร์คือหมายว่าอินเทอร์เน็ตนี่นะครับแล้วก็ประกาศทางเว็บไซต์ด้วยนะครับพี่น้องต้องอธิษฐานเผื่อนะครับขอพระเจ้าสมุทรที่จะให้งานของพระเจ้าขยายออกไปอาเมนไหมครับเห็นด้วยผมไหมครับอาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็พี่น้องในแต่ละภาคพี่น้องก็รับผิดชอบในส่วนที่พี่น้องทำก็จะขยายประกาศขยายแผ่นดินของพระเจ้าออกไปอาเมนขอบคุณพระเจ้าเราอธิษฐานด้วยกันพี่นะครับเราอธิษฐานเชิญครับเชิญพี่น้องกับเราออกมาแล้วอธิษฐานเป็นขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าการประกาศเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณอาเมนไหมครับครับเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดนี่นะครับแต่ต่อสู้กับเทพผู้ครองศักดิเทพใช่ไหมครับครับแล้วก็เราขอพระเจ้าโปรดที่จะให้พระองค์เนี่ยเปิดประตูช่องทางให้เรานะครับการทำสงครามฝ่ายวิญญาณเนี่ยนะครับเขาบอกว่าปืนใหญ่นี่ต้องยิงไปก่อนพี่น้องนึกภาพไหมครับแล้วจากนั้นมาในฐานรากก็จะปลุกตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปืนใหญ่ที่ผมใช้คำอันนี้ก็คือเราอธิษฐานพระเจ้าขอพระองค์ปิดอำนาจของมารซาตานแล้วก็เปิดประตูช่องของท้องฟ้าพี่นะครับให้พระเจ้าขยายไปด้วยกันดีไหมครับเราจับมือกันแล้วก็เราก็อธิษฐานนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะประทานพลังกำลังยิ่งใหญ่ของพระองค์แก่เรานะครับเอเมนครับพี่น้องออกอธิษฐานออกเสียงด้วยกันนะครับในตอนเช้าในค่ำคืนวันนี้ครับฮาเลลูยาโอ้สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาพระบิดาจะข้าขอเจิมเราทั้งหลายด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าโอ้พระเจ้าข้าขอพระเจ้าโปรดเจิมเราทั้งหลายด้วยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเจ้าข้าพระบิดาข้าให้เราทั้งหลายได้รับกำลังทวีมากยิ่งขึ้นจากพระองค์เจ้าพระเจ้าข้าพระบิดาข้าเรารู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลายพระเจ้าข้าพระบิดาข้าเราทั้งหลายร่วมกันกับทำงานกับพระองค์เจ้าเหมือนกับที่น้องอ่อนได้แบ่งปันพระคำของพระองค์เจ้าในค่ำคืนวันนี้พระเจ้าข้าพระเจ้าข้าเราไม่ได้ทำการของพระองค์เจ้าด้วยตัวของเราเองแต่ผู้เดียวพระเจ้าข้าแต่เราพึ่งในพระองค์เจ้าพระบิดาข้าพระเจ้าข้าเมื่อเราทั้งหลายออกไปพระเจ้าข้าประกาศพระเกียรติคุณโอ้พระเจ้าข้าเมื่อเราทั้งหลายออกไปพระเจ้าข้าสร้างสาวกพระเจ้าข้าเมื่อเราทั้งหลายออกไปพระเจ้าข้าที่จะนำผู้คนมารู้จักพระเจ้าพระบิดาข้าสิ่งที่เกิดขึ้นมาพระเจ้าข้าเรารู้ว่าพระองค์เจ้าทรงเป็นผู้ที่ทำให้งานเหล่านี้เกิดขึ้นพระเจ้าข้าโอ้พระเจ้าข้าเราอธิษฐานขอผูกมัดอำนาจแห่งความชั่วพระเจ้าข้าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าข้าโอ้พระเจ้าข้าเมื่อเราทั้งหลายพระเจ้าข้าออกไปในพื้นที่พระเจ้าข้าขอพระเจ้าโปรดพระเจ้าข้าที่จะให้จิตใจของผู้คนเหล่านั้นพระเจ้าข้าเปิดออกด้วยพระเจ้าข้า
โอ้พุทธเจ้าให้จิตใจของเขาพุทธเจ้าได้ต้องการพระองค์เจ้าต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าต้องการการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าพุทธเจ้าพระบิดาเจ้าเราไม่สามารถจะบำบัดรักษาโรคผู้คนที่เจ็บป่วยได้พุทธเจ้าแต่พระองค์เป็นพระองค์เองที่แต่ต้องบำบัดรักษาเขาพุทธเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าโปรดที่อวยพระพรพุทธเจ้านำเราทั้งหลายที่จะออกไปเป็นพยานกับผู้คนพุทธเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าขอสมบูรณ์ให้เรามีความเชื่อในพระเจ้าทวีเพิ่มมากยิ่งขึ้นพุทธเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณพระองค์โอ้พุทธเจ้าขอบทเจิมเราทั้งหลายด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาพุทธเจ้ากลุ่มเซลล์ที่เรามีอยู่ณวันนี้พุทธเจ้าเป็นกลุ่มเซลล์ที่เปิดออกพุทธเจ้าโอ้พุทธเจ้าเพื่อจะให้มีผู้คนเข้ามาร่วมในการประชุมเซลล์ของเราทั้งหลายด้วยโอ้พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราทั้งหลายออกจากกลุ่มเซลล์แล้วพุทธเจ้าเรามีโอกาสที่จะพบกับผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงบ้านของเราพุทธเจ้าโอ้พุทธเจ้าในชุมชนของเราพุทธเจ้าในตลาดพุทธเจ้าในร้านค้าพระบิดาเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าขอโปรดอวยพระพรพุทธเจ้าพระบิดาเจ้าให้เรามีจิตใจที่จะช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นพุทธเจ้าที่อยู่ล้อมรอบตัวของเราด้วยพุทธเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าพระบิดาเจ้าพุทธเจ้าเรายังอธิษฐานทูลต่อพระองค์เจ้าพระบิดาโปรดส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์เจ้าพระบิดาเจ้าพระบิดาเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดที่จะให้เราทั้งหลายพระบิดาได้มีภาระในจิตใจที่จะพระองค์เจ้านำพระกิตติคุณของพระเจ้าไปสู่คนเหล่านั้นที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าพระองค์เจ้าพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าโปรดที่อวยพระพรนำเราทั้งหลายด้วยพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าฮาเลลูยาพระเจ้าขอพระเจ้าประทานหนุนจิตใจแก่คุณแม่พระเจ้าที่พระเจ้าแม้กระทั่งอายุถึง90กว่าพระเจ้าแต่คุณแม่มีจิตใจอยากจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยากจะขยายงานของพระเจ้าพระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าโปรดพระเจ้าที่เร้าจิตใจเราทั้งหลายพระเจ้าที่จะพระเจ้าให้แบบอย่างอันนี้พระเจ้าเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราทั้งหลายมีกำลังใจที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาพระเจ้าเราไม่ได้ทำด้วยกำลังของเราเองเท่านั้นพระเจ้าแต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเจ้าเป็นเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายเข้ามารู้จักพระเจ้าด้วยพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าโอ้พระเจ้าขอเจิมเราทั้งหลายด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์โอ้พระบิดาเจ้าขอเจิมเราทั้งหลายด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยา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 เอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาครับผมคิดว่าเราใช้เวลาสักครู่หนึ่งสักนิดหนึ่งพี่น้องครับแล้วก็เราขอการเจิมที่มาจากพระเจ้าดีไหมครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเจิมเราทั้งหลายพระเจ้าจะให้เราพูดภาษาของพระองค์พี่น้องก็พูดภาษาของพระเจ้านะครับในช่วงเวลานี้นะครับพี่น้องอธิษฐานครับเหมือนกับเปิดฝาภาชนะแล้วก็ขอพระเจ้านี่ทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาเจิมชีวิตเราทั้งหลายเอเมนฮาเลลูยาโอ้สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าโอ้พระเจ้าขณะที่เราทั้งหลายรอคอยพระองค์เจ้าพระเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าขอทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าลงเหนือจิตใจของเราทั้งหลายพระเจ้าข้าโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณพระองค์โอ้จีซิคิลามาคันดับเยซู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 โอ้ฮาเลลูยาลอดชาลามาตริยาซีดิคิลากันเยซูเยซูโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอเจิมเราทั้งหลายพระเจ้าข้าสำหรับภารกิจที่พระเจ้าประทานให้อยู่เบื้องหน้าเราทั้งหลายพระเจ้าข้าโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าโปรดพระเจ้าข้าให้เราทั้งหลายพระเจ้าข้ามีจิตใจเพื่อจะช่วยเหลือคนเหล่านั้นที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าโอ้พระเจ้าข้าให้เขาพบความรักของพระเจ้าพระเจ้าข้าโอ้พระเจ้าข้าขอภาระในจิตใจแก่เราทั้งหลายท่วมท้นหัวใจเราทั้งหลายพระบิดาเจ้าข้าโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอสมบูรณ์พระเจ้าข้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเจิมเหนือใจเราทั้งหลายพระบิดาเจ้าข้าโอ้ชาลามากันดาริยาซีดิคิลากันดาเยซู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 โอ้ฮาเลลูยาลอชาลามาปโรซิกิลากันดาเยซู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 ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าข้าเราทั้งหลายมีความเชื่อพระเจ้าข้าเมื่อเราทั้งหลายมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเจ้าข้าโอ้พระเจ้าข้าขอไฟของพระเจ้าติดลุกอยู่ในจิตใจเราทั้งหลายพระเจ้าข้าฮาเลลูยาพระเจ้าข้าด้วยความรักของพระเจ้าที่ท่วมท้นใจเราทั้งหลายพระเจ้าข้าโอ้ชาลามากันดาริยาซีดิคิลามาปโรซิกิลากันดาเยโอ้ชีลาคันดาริยาซีดิคิลามาโปโลดิคิลาคันดาเยซูเยซูเยซูโอ้ฮาเลลูยาลอชาลามาปลาดาริยาซีดิคิลาคันดาเยซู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 เจิมเราทั้งหลายด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเจ้าข้าโอ้พระเจ้าข้าพระองค์ได้สัญญาแก่เรา
ทั้งหลายพระเจ้าค่ะเราทั้งหลายจะรับพระราชทานฤทธิ์เดชที่มาจากเบื้องบนพระเจ้าค่ะโอ้พระเจ้าค่ะเราทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายพระองค์เจ้าโอ้พระเจ้าค่ะจากบ้านใกล้เรือนเคียงที่เรามีอยู่พระเจ้าค่ะโอ้ไปสู่ในหมู่บ้านของเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะในที่ทำงานของเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะโอ้พระเจ้าค่ะในเขตของเราทั้งหลายในพื้นที่ของเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะโอ้พระเจ้าค่ะเจิมเราทั้งหลายล้นพ้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเจ้าค่ะSikilama pulusi kilagana Yesu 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 Hallelujah Lord Jesus kilama palatari Yesu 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 Oh Hallelujah Lord Shalama kilagana Yesu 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 Hallelujah Lord Shalama pulusi kilagana Yesu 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 Hallelujah Lord Shalama Yesu kilagana Yesu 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 Hallelujah Lord Shalama pulusi kilagana Yesu Yesu Hallelujah, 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 Lord. Praise ye the Father, yes, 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 yes. Hallelujah, Lord. Shalom, Apollosikila. Praise Shalom, yes, the Father, yes, yes. Glory, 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 glory. Praise ye, Sikila, yes, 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 yes. Hallelujah, Lord. Jesus, hallelujah. Praise Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, Lord Jesus, Jesus. Praise Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Yes, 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 yes. Hallelujah, Lord Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Lord Jesus, Jesus. Oh, Lord Jesus, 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 Jesus. ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ Praise Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Praise Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Praise Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ Amen. Hallelujah. Glory Shalom Hallelujah. เยซูเยซูขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวกับเราทั้งหลายพระเจ้าการปฏิบัติรับใช้พระองค์เจ้าพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวพระเจ้าโอ้พระเจ้าขอทรงโปรดพระเจ้าพระบิดาเจ้าขอทรงโปรดน้อมนำเราทั้งหลายพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์สรรเสริญเอเมนฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาGlory to God. Glory to God. Jesus, Glory, Shalom, Hallelujah, Sidi, Gada. Glory, Hallelujah, Lord, Shalom, Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, Lord Jesus, Jesus. Glory to God. Hallelujah, Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. ขอบคุณพระองค์สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า Amen. Hallelujah. Jesus. Oh, Jesus, kelama Tuhan Yesus. Glory, Jesus. Jesus.
kila makana Yesus. Glory to God, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Glory shalom makana Yesus di kana kami. Glory shalom makana Yesus di kana kami. Glory shalom makana Yesus di kana Yesus. Praise Jesus, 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 Jesus. Glory shalom makana Yesus. Glory shalom. Glory shalom. Amen. Amen. Hallelujah. ผมไม่ทราบมีพี่น้องคนหนึ่งคนใดอยากจะเสนอกรรมฐานพิเศษไหมครับ Hallelujah. Hallelujah. เห็นไหมคุณพรน้องเทียนที่เรียนสุดลิศมาอยู่ที่นั่นโอเคครับไปทานคุณพ่อของน้องเจี๊ยบนะครับลุงครับดีไหมน้องมอนช่วยนำมานิดนะแต่ผมกลัวผมเข้าใจผิดเลยพี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานนะพี่เจี๊ยบเป็นนักศึกษาที่อยู่ในศูนย์ฝึกอบรมแล้วก็คุณลุงได้เสียเมื่อคืนเราอธิษฐานเผื่อในกลุ่มเซลล์นักศึกษาแล้วก็อายุ80นะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลังจากนั้นก็ทรุดลงแล้วก็เพิ่งเสียเมื่อคืนนี้นะคะหลังจากที่เราอธิษฐานเขาไปอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้าแต่ที่ดีใจที่สุดก็คือพี่เจียวก็บอกว่าเขาพาคุณลุงเขารับเชื่อพระเจ้าแล้วก็คุณหอมได้อธิษฐานเผื่อนี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีก็ฝากพี่น้องเดี๋ยวร่วมใจกันอธิษฐานนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่เจี๊ยบในขณะที่อยู่ในงานศพพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับคุณลุงของพี่เจี๊ยบพระองค์เจ้าค่ะที่ได้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเยซูพระองค์เจ้าค่ะพระองค์บอกว่าเมื่อผู้หนึ่งผู้ใดพระเจ้าที่ต้อนรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาก็ได้เข้าไปอยู่ในแผ่นดินของพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะพระเจ้าเราขอพระเจ้าทรงอวยพรครอบครัวของพี่เจี๊ยบพระเจ้าแล้วลงเขาพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อพระองค์เจ้าค่ะที่กำลังเสียใจเกิดขึ้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าเสริมกำลังและขอพระเจ้าทรงอวยพรอยู่เหนือครอบครัวของพี่เจี๊ยบพระเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังและขอพระเจ้าปกคุมพี่เจี๊ยบพระเจ้าในขณะที่ช่วยงานไว้อาลัยของคุณลุงพระองค์เจ้าค่ะอย่าให้มีสิ่งที่หมดกำลังใจพระเจ้าเกิดขึ้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรให้งานครั้งนี้พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะให้เป็นงานที่ถวายเกียรติกับพระเจ้าเป็นงานที่พระเจ้าทรงอวยพรและเราเชื่อว่าครอบครัวของเขาจะเชื่อพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะครอบครัวของเขาจะเดินเข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้าจะเดินเข้ามาสู่
สู่ประตูแห่งความรอดของพระเยซูพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรและขอพระเจ้าปกป้องพี่เจี๊ยบในขณะที่อยู่ที่นั่นพระองค์เจ้าค่ะขอทูตสวรรค์ของพระเจ้าขอพระโลหิตของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือพี่เจี๊ยบพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าเขาจะนั่งจะเดินหรือว่าจะดูแลแขกที่เข้ามาในงานพระเจ้าขอพระเจ้าให้เขามีสติปัญญาให้เขามีกำลังพระองค์เจ้าค่ะให้เขามีความเข้มแข็งที่มาจากพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะให้เขาเป็นผู้เชื่อและเป็นคนแรกที่เข้ามาเชื่อพระเยซูแล้วหลังจากนั้นพระเยซูบอกว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดที่เชื่อในครอบครัวแล้วครอบครัวของเขาจะรู้จักกับพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะการอวยพรของพระเจ้าจะเข้าไปสู่ครอบครัวของเขาพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะในค่ำคืนนี้ขอความรอดของพระองค์ขอประกาศชัยชนะของพระเจ้าอยู่เหนือครอบครัวพี่เจี๊ยบขอพระเจ้าให้ครอบครัวนี้พระองค์เจ้าค่ะเป็นครอบครัวที่เปิดใจต้อนรับพระเยซูไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อไม่ว่าจะเป็นน้องชายน้องสาวพระองค์เจ้าค่ะพี่ชายที่อยู่ที่บ้านที่นั่นพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าขอการอวยพรของพระเจ้าให้มีครอบครัวของเขาพระองค์เจ้าค่ะเป็นที่ถวายเกียรติกับพระเจ้ามีพี่น้องคริสเตียนพระเจ้าที่เราจะเป็นหนุนใจพระองค์เจ้าค่ะในงานไว้อาลัยครั้งนี้พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ขอมอบงานครอบครัวของคุณพี่เจี๊ยบไว้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเวลาผ่านไปผมอยากเชิญน้องติ๋วนะเราอธิษฐาน